ระวังด้วยนะอย่าให้มันบาดมือล่ะเด็กว้าวกลิ่นผมใส่เครื่องเทศหลายสิบชนิดลงไปส่วนสูตรเป็นความลับทางการค้านะครับๆนี่จ้านี่